สวัสดีครับวันนี้พามาท่อมเตารีดยี่ห้อฟิลิปนะครับอาการเสียที่ลูกค้าแจ้งนะครับไอ้น้ำออกเบาไอ้น้ำออกน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเทสเครื่องดูก่อนนะครับทำการเปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวรอไฟแสดงสถานะพร้อมใช้งานหยุดกระพริบก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยกดปุ่มจ่ายน้ำดูนะครับตอนนี้เปิดสักพักหนึ่งแล้วนะครับยังไม่ได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานเลยครับตัวหน้าเตาร้อนปกตินะครับไฟแสดงสถานะพร้อมใช้งานหยุดกระพริบนะครับเดี๋ยวผมกดปุ่มจ่ายน้ำดูนะครับตัวนี้ได้ยินเสียงวาล์วน้ำทำงานนะครับแต่ไอ้น้ำไม่ออกเลยนะครับก็แสดงว่าลูกค้าแจ้งว่าไอ้น้ำออกน้อยตัวนี้ไอ้น้ำไม่ออกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเทสเครื่องเพื่อการตรวจซ่อมนะครับทำการถอดปลั๊กก่อนนะครับทิ้งเครื่องไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับรอให้เย็นก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดปุ่มด้านข้างนะครับเดี๋ยวทำการเปิดเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับวาล์วน้ำรีเซ็ตแล้วนะครับตัวนี้หม้อต้มไม่มีความร้อนเลยนะครับถ้าหม้อต้มไม่มีความร้อนนะครับบอร์ดก็จะไม่สามารถสั่งงานให้ปั๊มน้ำทำงานได้นะครับเดี๋ยวผมแกะตรวจสอบในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับว่ามีไฟมาเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มหรือเปล่าหรือมีไฟมาเลี้ยงหม้อต้มแต่หม้อต้มไม่ร้อนคือหม้อต้มขาดประมาณนั้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพาแกะผมจะพาแกะในส่วนของตัวเครื่องนะครับรุ่นนี้มีน็อตด้านบน3 ตัวนะครับตัวนี้พลาสติกขาดนะครับน่าจะมีการแกะมาก่อนนะครับน็อต3 ตัวนะครับน็อตตรงนี้มี4 ตัวนะครับ
4 ตัวครับน็อตที่ฐานเครื่องนะครับมี4 ตัวนะครับตัวนี้หายนะครับน่าจะมีการแกะมานะครับเหลือแค่3 ตัวนะครับเอาโครงตัวครอบนี่ออกก่อนนะครับสายตัวพลาสติกนะครับน็อต2 ตัวนะครับเอาตัวสปริงออกด้วยนะครับน็อตตรงนี้2 ตัวนะครับตรงนี้จะมีตัวลังอยู่นะครับงัดออกมานิดหน่อยนะครับเอาสายปั๊มน้ำออกก่อนนะครับนำน็อตตรงนี้ออกก่อนนะครับ1 ตัวด้านนี้นะครับ1 ตัวตัวนี้คือด้านในของเครื่องนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของตัววาล์วเซฟตี้เลยนะครับนั่นจะมีคราบน้ำรั่วนะครับตรงวาล์วเซฟตี้ด้วยเดี๋ยวมาดูอะไรและชิ้นส่วนต่างๆข้างในเครื่องนะครับตัวนี้นะครับก็คือในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับหม้อต้มทำหน้าที่ต้มน้ำให้กลายเป็นไอน้ำแรงดันสูงนะครับหม้อต้มจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีไฟ220โวลต์ VAC มาเลี้ยงนะครับหม้อต้มถึงจะร้อนส่วนตัวนี้เป็นโซโลนอยวาล์วหรืออิเล็กโทรวาล์วนะครับมีหน้าที่ปล่อยแรงดันไอน้ำส่วนตัวนี้นะครับคือปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำทำหน้าที่สูบน้ำจากแทงน้ำเข้ามาในส่วนตัวด้านหน้านะครับก็คือเซ็นเซอร์ตัวตรวจจับระดับน้ำนะครับ
ระดับน้ำในแท้งนะครับว่าน้ำในแท้งมีหรือเปล่านะครับคอยแจ้งเตือนนะครับเมื่อน้ำในแท้งหมดนะครับส่วนตัวนี้เขาเรียกว่าแผง power supply นะครับประกอบด้วยในส่วนของตัว CPU นะครับจะจ่ายแรงดันไปเลี้ยงอุปกรณ์ต่างๆข้างในเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวหม้อต้มหน้าเตารีดหรือในส่วนของตัวปั๊มน้ำและอิเล็กโทรวาลนะครับส่วนด้านหน้านี้นะครับเป็นแผงปุ่มกดสวิตช์นะครับปิดเปิดเครื่องนะครับอุปกรณ์คร่าวๆข้างในเครื่องมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาวัดไฟมาเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มก่อนนะครับว่ามีไฟมาเลี้ยงที่หม้อต้มไหมทำไมหม้อต้มไม่ร้อนนะครับถ้าหม้อต้มไม่ร้อนนะครับตัวนี้ไอ้น้ำไม่ออกแน่นอน100%นะครับผมจะพามาดูในส่วนของตัวบอร์ดก่อนนะครับเวลาเราจะไล่สายไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีเตอร์หม้อต้มนะครับเราก็พยายามไล่จากตัวหม้อต้มเลยก็ได้กันนะครับก็คือหม้อต้มมีสายสีแดงอย่างเช่นสายสีแดงนี่นะครับเข้ามาในส่วนของตัวบอร์ดก็คือไฟ1 เส้นนะครับสายสีแดงอีกส่วนหนึ่งนะครับสายสีน้ำเงินที่ต่อมาจากหม้อต้มนะครับก็คือในส่วนของตัวขั้วนี้นะครับกับขั้วนี้นะครับ2ขั้วนะครับเวลาเราวัดไฟเราจะวัดไฟ2ขั้วนี้220 โวลต์นะครับซึ่งในส่วนของตัวหม้อต้มตัวนี้นะครับมันจะใช้ในส่วนของตัวรีเลย์คือรีเลย์ตัวสีดำฝั่งนี้นะครับเป็นตัวควบคุมในส่วนของตัวหม้อต้มตัดต่อไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับส่วนรีเลย์ตัวสีดำคือตัวนี้นะครับมันจะต่อไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวฮีเตอร์หน้าเตาก็คือสายเส้นนี้นะครับมาเทียบกับสายเส้นนี้นะครับ2 เส้นไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวหน้าเตาจะต้องมีไปนะครับถ้าวัดไฟ2 สายนี้ไม่มีไปก็แสดงว่าเราต้องซ่อมในส่วนของตัวบอร์ด power supply นะครับถ้าอาการหน้าเตาไม่ร้อนนะครับก็วัดไฟ2 เส้นนี้นะครับที่ไปเลี้ยงหน้าเตามีไหมถ้าไม่มีก็ซ่อมบอร์ด power supply นะครับแต่ถ้ามีก็ค่อยไปแกะในส่วนของตัวซุดหน้าเตานะครับเดี๋ยวผมจะพาวัดไฟ2 เส้นนี้ไปเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับผมจะตั้งมิเตอร์นะครับอยู่ที่250 โวลต์ VAC นะครับจะวางมิเตอร์ไว้ตรงนี้นะครับผมจะวัดไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับไฟ2 เส้นนะครับที่จ่ายไปเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับสายสีน้ำเงินนะครับผมจะจิ้มเข้าไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมทำการเปิดเครื่องนะครับเส้น1วัดสายสีแดงนะครับสังเกตเข็มมิเตอร์นะครับตัวนี้เข็มมิเตอร์ขึ้นนะครับแสดงว่าบอร์ดสามารถจ่ายไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มได้นะครับถ้าวัดได้อย่างนี้นะครับเราก็จะตัดปัญหาในส่วนของตัวบอร์ดไปนะครับเพราะว่าบอร์ดสามารถจ่ายไฟได้แล้วนะครับแต่ถ้าเราวัดแล้วไม่มีไฟจ่ายออกจากบอร์ดแล้วค่อยมาซ่อมในส่วนของตัวบอร์ดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปตรวจสอบในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับหม้อต้มขาดหรือเปล่าครับทำไมมีไฟจ่ายแล้วถึงไม่ร้อนนะครับผมจะพาถอดน็อตก่อนนะครับเพื่อจะวัดในส่วนของตัวฮีเตอร์นะครับ
ขั้วนี้นะครับคือขาของฮีเตอร์นะครับก่อนอื่นผมจะวัดไฟมาเลี้ยงในส่วนของตัวขาฮีเตอร์ก่อนนะครับตั้งมิเตอร์นะครับอยู่ที่250โวลต์ VAC เหมือนเดิมนะครับทำการเปิดเครื่องนะครับวัด2ขั้วนะครับตัวนี้ไม่มีไฟจ่ายมาเลี้ยงในส่วนของตัวฮีเตอร์หม้อต้มเลยนะครับก็แสดงว่าบอร์ดจ่ายไฟมาแล้วแต่ไฟไม่น่าจะผ่านในส่วนของตัวโทโมฟิลมานะครับตัวโทโมฟิลที่เป็นเหมือนสะพานไฟนะครับเทอร์มินอลฟิลนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งมิเตอร์นะครับอยู่ที่คูณ 1K นะครับเดี๋ยววัดดูฮีเตอร์ก่อนนะครับมันจะวัดในส่วนของตัวขาฮีเตอร์นะครับถอดปลั๊กก่อนนะครับค่อยวัดตัวนี้ฮีเตอร์มีความต้านทานนะครับเข็มมิเตอร์ตีขึ้นสูงเลยนะครับก็แสดงว่าหม้อต้มไม่ขาดนะครับก็คือดีใจแล้วครับที่หม้อต้มไม่ขาดถ้าหม้อต้มขาดนะครับซื้อใหม่ครับเลิกผลิตได้แล้วครับเดี๋ยวผมพาแกะดูด้านใต้ของหม้อต้มนะครับว่าโทเมนอนฟิลหรือโทโมฟิลนะครับที่เป็นแบบสะพานไฟนะครับขาดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวทำการแกะสายออกก่อนนะครับสายไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับสายเซ็นเซอร์ออกด้วยนะครับสายไฟที่ไปเลี้ยงในส่วนของตัววาล์วน้ำนะครับถอดออกด้วยเดี๋ยวนำสายท่อน้ำออกด้วยนะครับรู้สึกว่าจะกรอบหมดแล้วนะครับจะหงายในส่วนของตัวฮีเตอร์นะครับผมจะพาวัดในส่วนของตัวโทโมฟิลนะครับใต้หม้อต้มนะครับตั้งมิเตอร์นะครับอยู่ที่คูณ 1นะครับวัด2ขานะครับเอาตัวแรกก่อนนะครับตัวนี้วัดได้ขึ้นนะครับแสดงว่าไม่ขาดนะครับอีกตัวนะครับวัดได้ไม่ขึ้นนะครับแสดงว่าตัวนี้ขาดนะครับเดี๋ยวผมจะพาเปลี่ยนในส่วนของตัวโทโมฟิลตัวนี้ออกจากวงดูจากด้านข้างนะครับเป็นรอยสปาร์กนะครับเดี๋ยวผมจะพาวัดอุปกรณ์นะครับโทโมฟิลนะครับตัวนี้คือตัวเก่านะครับตัวนี้คือตัวใหม่นะครับผมจะวัดตัวใหม่ก่อนนะครับตั้งมิเตอร์อยู่ที่คูณ 1นะครับ
วัดสองขั้วสังเกตเข็มมิเตอร์นะครับ เข็มมิเตอร์จะขึ้น ก็คือตัวดีนะครับ ตัวเก่านะครับ สังเกตเข็มมิเตอร์นะครับ เข็มมิเตอร์จะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าวัดนะครับโทโมฟิลนะครับที่เป็นแบบสะพานไฟนะครับ ถ้าดีเข็มมิเตอร์จะต้องขึ้น ถ้าไม่ดีก็เข็มมิเตอร์จะต้องไม่ขึ้นนะครับ ก็แสดงว่าเสียนะ ส่วนตัวนี้ก็จะถอดในส่วนของตัวสายเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการประกอบในส่วนของตัวโทโมฟิลเข้าไปในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับ เดี๋ยวใส่โทโมฟิลเข้าไปในวงจรนะครับ ใช้ครีมจิ้งจกนะครับ ขันให้แน่นนะครับ สาเหตุที่เสียนะครับ น่าจะสปาร์กนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวใส่เข้าไปในวงจรครับ ใส่ในส่วนของตัวรองฐานก่อนนะครับ รองไม่กันความร้อนจากหม้อต้มนะครับ ตัวนี้ทนความร้อนครับ แบบสายนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ใส่ตัวสีดำนี่ครับตรงฝั่งนี้ครับ ตรงฝั่งนี้นะครับ ทำการขันน็อตนะครับ ยึดหม้อต้มให้เรียบร้อยนะครับ จัดสายอีกรอบหนึ่งนะครับ ใส่สายไฟนะครับที่มันเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับ ใส่ในส่วนของตัวสายเซ็นเซอร์นะครับ เป็นอันเปลี่ยนในส่วนของตัวโทโมฟิลเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะตรวจสอบในส่วนของตัวลูกยางก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้มีคราบน้ำนะครับ
ระหว่างสปริงเด้งนะครับลูกยางยังสภาพดีอยู่นะครับยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับน่าจะเป็นคราบน้ำก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวทำความสะอาดข้างในออกนิดหน่อยครับใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับทางนิดหน่อยนะครับทำการดันเพื่อเทสอีกรอบหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดในส่วนของตัววาล์วน้ำก่อนนะครับตัวที่เอายางออกมานะครับตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่าไอ้น้ำออกเบาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเทสในส่วนของตัวไอ้น้ำออกเบาด้วยนะครับเดี๋ยวใส่ในส่วนของตัวไฟที่มาเลี้ยงในส่วนของตัวคอยวาล์วก่อนนะครับผมจะทำการเทสอาการไอ้น้ำออกวาล์วนะครับตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับผมจะใช้ท่อยางนะครับต่อเข้าในส่วนของตัววาล์วน้ำนะครับคือวาล์วตรงนี้นะครับยัดพอประมาณนะครับสายหมวนออกมาตรงนี้นะครับตรงตามท่อนะครับเอาไว้ข้างนอกนะครับจะถอดในส่วนของตัววางตัวแทงน้ำนะครับมาต่อใส่กับตัวท่อน้ำปั๊มนะครับผมจะใช้ในส่วนของตัว
แทงน้ำนะครับส่วนตัวท่อน้ำย้อนกลับนะครับเดี๋ยววางไว้ตรงนี้นะครับทำการปิดในส่วนของตัวจุกด้านข้างนะครับในส่วนของตัวท่อน้ำแรงดันสูงนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ในส่วนของตัวผ้าเอาได้ปิดไว้ก่อนนะครับเพื่อป้องกันไว้ก่อนนะครับตัวนี้พลาสติกทนความร้อนนะครับสายในส่วนของตัวผ้านะครับคุมไว้อีกรอบหนึ่งนะครับผมจะทำการเปิดในส่วนของตัวเครื่องนะครับได้ยินเสียงวาล์วน้ำถ้าในส่วนของตัวหม้อต้มร้อนนะครับสักพักหนึ่งจะได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานนะครับได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานได้นะครับตอนนี้หม้อต้มกำลังต้มน้ำแล้วนะครับตอนนี้ไฟหน้าเตาหยุดกระพริบแล้วนะครับตัวนี้คือท่อน้ำนะครับที่ผมต่อไว้รองนะครับเดี๋ยวผมจะทำการกดสวิตช์จ่ายน้ำนะครับตัวหน้าเตานะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้น้ำออกแดงหรือเปล่านะครับดูนะครับสายท่อนะครับโอเคนะครับถ้าเทสได้อย่างนี้นะครับก็แสดงว่าวาล์วน้ำสามารถเปิดน้ำได้สุดนะครับถ้าเทสได้อย่างนี้ในส่วนของตัววาล์วน้ำในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับปกตินะครับถ้าไอ้น้ำไม่ออกแรงก็ไปดูในส่วนของตัวหน้าเตานะครับซึ่งหน้าเตารุ่นนี้เลิกผลิตหมดแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้เครื่องเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงผมประกอบเครื่องให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวใส่ในส่วนของตัวหน้าเตาเข้าไปนะครับหลังจากที่เครื่องเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาประกอบในส่วนของตัวเครื่องนะครับเรานำในส่วนของตัวยางที่เราใช้ทดสอบออกกันนะครับเดี๋ยวใส่ท่อยางของตัวเครื่องเข้าไปนะครับถ้าสายนะครับสายนานแล้วนะครับก็คือเก่าแล้วตัวสายที่เข้าในส่วนของตัววาล์วน้ำจะใส่เข้าไปค่อนข้างจะยากนะครับเข้าประมาณนี้ก็พอนะครับแล้วทำการรัดสายอีกรอบนึงครับใส่สายไฟที่มาเลี้ยงในส่วนของตัววาล์วน้ำนะครับจะถอดในส่วนของตัวสายท่อน้ำก่อนนะครับใส่ในส่วนของตัวโครงเครื่องนะครับทำการยึดน็อต1 ตัวนะครับ
ำการยึดน็อตอีกตัวหนึ่งนะครับด้านข้างนะครับตรงนี้นะครับจัดสายนะครับส่วนตัวโค้งนี้นะครับแต่ในส่วนของตัววางแทงน้ำลงไปนะครับใส่ในส่วนของตัวท่อยางนะครับ ที่เข้าไปในปั๊มนะครับส่วนตัวท่อน้ำนะครับท่อน้ำกลับนะครับสอดขึ้นด้านบนนะครับตรงนี้ครับสอดขึ้นมาด้านบนส่วนตัวพลาสติกนะครับตรงนี้นะครับตัดเข้าที่นะครับทำการยึดน็อตนะครับน็อตที่นี้นะครับ1 ตัวกับน็อตอีก2 ตัวครับใส่ท่อยางนะครับอยู่ตรงนี้นะครับใส่ในส่วนของตัวล็อกแทงนะครับที่เป็นสปริงทำการยึดสกรูนะครับ2 ตัวใส่ในส่วนของตัววางเตารีดนะครับทำการยึดสกรูน็อตนะครับ3 ตัวทำการยึดสกรูอีก4 ตัวนะครับตัวเล็กนะครับจะอยู่ด้านข้างนะครับ2 ตัว
ำการยึดน็อตนะครับ4 ตัวครับด้านใต้เครื่องส่วนตัวนี้ลูกค้าไม่มีน็อตมาแล้วครับหาใส่ให้ลูกค้านะครับเป็นอันประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทำการลองเครื่องอีกรอบหนึ่งนะครับใส่ในส่วนตัวแทงน้ำก่อนนะครับทำการเปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวรอไฟแสดงสถานะความใช้งานอยู่กระพริบก่อนนะครับเดี๋ยวเทสเครื่องอีกรอบหนึ่งครับตอนนี้นะครับไฟแสดงสถานะความใช้งานอยู่กระพริบนะครับเดี๋ยวผมลองกดปุ่มจ่ายน้ำดูนะครับตอนนี้ไอ้น้ำออกปกติแล้วนะครับสรุปอาการเสียของเตารีดของฟิลิปนะครับอาการไฟเข้าปกตินะครับแต่ไอ้น้ำไม่ออกหม้อต้มไม่ร้อนนะครับมีอะไรเสีย1 ชิ้นนะครับก็คือในส่วนของตัวโทโมฟิลนะครับเทอร์มินอลฟิลนะครับเสียในลักษณะขาดนะครับทำให้ไม่จ่ายไฟไปเลี้ยงในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับขอบคุณมากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับมีคลิปใหม่ๆลงให้ดูเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับผม